ชาวกาเซโลออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับหลังต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเข้าร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวแต่ตัวเขาเนี่ยหวังว่าจะได้เซ็นสัญญาถาวรหลังจากจบซีซั่นนี้โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือหนาหูว่ากาเซโลเนี่ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับกวาร์ดิโอลาจนทำให้หมดอนาคตในทีมเรือใบสีฟ้าแต่ฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสเนี่ยออกโรงปฏิเสธนะครับโดยออกมาบอกว่ามีหลายอย่างที่เราไม่เห็นด้วยเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องตกลงเหมือนกันทุกเรื่องนะครับแต่เราไม่ได้มีปัญหาใดๆชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไปสุดท้ายแล้วกาเซโลจะได้เซ็นสัญญาถาวรกับบาร์เซโลนาหรือเปล่าต้องติดตามกันต่อครับ